8 สัญญาณ รู้ได้ยังไงว่าเขาชอบเรา 1. เขามักจะหาโอกาสชวนคุย 2. เรื่องเล็กน้อยของเราคือเรื่องใหญ่ของเขา 3. ส่งเพลงส่งรูปมาในช่องแชทประจำ 4. คำพูดที่ห่วงใยเราเช่นถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะฝันดีนะ 5. ปฏิบัติกับเราต่างจากคนอื่น 6. สายตาของเขามองมาที่คุณเสมอ 7. เขาและเราต่างเป็นตัวของตัวเองเวลาอยู่ด้วยกัน 8. เขาคือที่ปรึกษาของคุณ